ดีครับวันนี้เราจะมาอัดคลิปต่อเลโก้กันนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาต่อเครื่องบินกันนะครับไปกันเลยเริ่มจากแบบนี้ก่อนเป็นรูปหน้าแบบนี้ที่จะมาให้ดูน้องอีกทีก่อนค่อยดูยังก็เป็นกระปุก
สำหรับวันนี้ก็ต้องรอไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่นะครับบายบาย